ห็นต้นไม้ไหมครับมันล้มไปหมดเลยดูครับบ้านนั้นก็ด้วยครับนี่เป็นมันท่าครับน้ำก็ท่วมด้วยนะครับน้ำก็ท่วมครับดูว่ามันจะท่วมเท่าไหร่ไม่ต้องเรียกว่าท่วมกระจอกครับแต่ลมนี่แรงมันจะฝักไอ้สัตว์มันหมดใจด้วยความเจอเห็นอย่างเขาบ้างไหมแค่ความโดดโดนอีกครั้งเอาดินยังเห็นตัวเนี้ย รักไม่ตายตัวใหญ่แล้วนี้เขาพี่ก็ยังไม่ตายฟังค่อยๆผ่านไปคิดดีกว่าภูมิใจก่อนมาถึงวันนี้สอบไหลผ่านไปกับสองนี่อะไรวะอะไรวะเป็นไงครับเยี่ยมคุณสุดใครไม่กดติดตามแล้วกดซับเราครับดีอ๋อเห็นแน่